เวทนาสัญญาสังขารรูปเรายึดไหมว่าเป็นเราใช่ไหมเพราะเรากำลังยึดว่ารูปเป็นเราสัตว์ทั้งหลายกำลังยึดว่ารูปเป็นเรากำลังยึดว่าเวทนาสัญญาสังขารเป็นเรากรรมจึงมีขึ้นเราคือก้อนกรรมเลยดังนั้นเราจะพ้นจากกรรมได้ยังไงเพราะว่าเรากับตัวมันคือตัวเดียวกันเพราะเราเข้าไปพอใจไปเพลินไปอยากไปยึดมันดังนั้นวิธีเข้าถึงการดับกรรมจึงเป็นวิธีที่เข้าไปถอนความยึดในสี่ธาตุนี้เข้าไปถอนความยึดมั่นในกรรมว่ากรรมไม่ใช่เราดังนั้นเมื่อกรรมคือตัวสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารพระเจ้าบอกรูปไม่ใช่ของเธอเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอก็คือปฏิเสธว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเราเพราะอะไรขณะที่สิ่งนี้ดับไปเช่นยกตัวอย่างเมื่อรูปยังไม่แตกทำลายทุกข์เกิดมาดับไปสุขเกิดมาดับไปขณะที่สุขดับไปทุกข์ดับไปคือเวทนาดับไปนั้นเราไม่ได้ดับไปตามมันเรายังรู้อยู่ว่าสิ่งนั้นหายไปแล้วสัญญาความจำเกิดขึ้นมาแล้วสัญญาหายไปเราก็รู้อยู่ว่ามันหายไปดังนั้นแสดงว่าผู้ที่สังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วหายไปเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเดียวกันนี่คือสิ่งที่พระศาสดาต้องการชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเพราะขณะที่มันหายไปนั้นเราไม่ได้หายไปตามมันนะไม่ได้แตกสลายไปตามมันอย่างนี้ดังนั้นเมื่อกรรมไม่ใช่เราแล้วเราถอนอุปทานจากกรรมได้ในขันธ์ทั้งสี่อรหันต์ทั้งหลายจึงไม่มีขันธ์ทั้งสี่ก็ไม่มีกรรมอรหันต์จึงไม่ต้องรับกรรมเพราะไม่มีกรรมเพราะไม่มีขันธ์สี่ที่วิญญาณเข้าไปรับรู้และในขันธ์สี่เมื่อถอนออกได้แล้วพระอรหันต์ก็จะเข้าใจว่าวิญญาณก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะวิญญาณที่เข้าไปตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่เมื่อขันธ์ทั้งสี่ดับไปวิญญาณก็จะดับไปด้วยเพราะมันอิงอาศัยกันเกิดขึ้นถ้านามรูปดับวิญญาณก็จะดับถ้าวิญญาณดับนามรูปก็จะดับผู้ที่เข้าไปรู้ถ้าดับสิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่มีธรรมชาติทั้งสี่มันก็มีอยู่แต่ถ้าจิตไม่เข้าไปรับรู้ธรรมชาตินั้นก็เท่ากับไม่มีจิตเข้ามาตั้งอาศัยในลมหายใจเวทนาสัญญาสังขารธาตุก็มีอยู่แต่เมื่อจิตไม่เข้าไปรับรู้ก็เท่ากับว่าธรรมธาตุนั้นมันไม่มีนะเวลามันเข้าไปรู้สัญญาขันธ์เช่นโยมหลุดไปคิดจิตมันลืมลมหายใจแล้วขณะนั้นเท่ากับลมไม่มีวายโยธาตุไม่มีทั้งที่มันก็นั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่เข้าใจไหมพระเจ้าจึงบอกขณะนั้นวิญญาณเนี่ยออกจากกายเธอไปแล้วณเสี้ยววินาทีนั้นเราไม่มีวิญญาณกายเราไม่มีวิญญาณครองพระองค์จึงเปรียบว่าถ้าเธอจิตหลุดจากกายเมื่อไรเนี่ยเปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดแล้วขณะนั้นตายไปแล้วหน่อยหนึ่งจิตมีการเกิดดับอยู่ในธรรมธาตุทั้ง4อยู่ตลอดเวลาจิตไม่ได้อยู่กับกายตลอด24ชั่วโมงเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าตลอดนะนี่เป็นความจริงที่พระเจ้าพยายามค่อยๆอธิบายเพราะจิตเป็นของละเอียดมันจึงจับได้ยากก็เลยต้องมีอุบายวิธีว่าจะทำยังไงให้สังเกตรู้จักจิตได้ก็คือต้องเอามาอยู่กับที่หนึ่งที่ควรอยู่คืออะไรลมหายใจเพราะมันมีตลอดโยมจะได้ยินได้กลิ่นได้เห็นบางครั้งก็ไม่ได้เห็นเพราะหลับตาอุดหูไม่ได้ยินแต่ลมหายใจมีตลอดใครไม่หายใจก็ดังนั้นอานาปานสติเป็นสิ่งที่เลิศมากพระศาสดาสังเกตเห็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดในรูปธาตุงั้นเอาจิตมาตั้งไว้นี่เลยอานาปาหลุดเมื่อไหร่ปุ๊บรู้ตัวทันทีอ๋อลืมลมแล้วนะนี่เป็นอย่างนี้ทีนี้เมื่อเรารู้จักกรรมแล้วเนี่ยเราก็เอาละเราจะพ้นจากกรรมได้แล้วเพื่อให้เห็นว่ากรรมไม่ใช่เราก็คือขันธ์สี่ไม่ใช่เรา
เมื่อเราถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งสี่และจากวิญญาณได้แล้วรวมเป็น5ขันธ์นะระบบของกรรมก็ไม่มีระบบนี้ทำงานด้วยการที่วิญญาณขันธ์หนึ่งเข้าไปตั้งอาศัยใน4ธาตุระบบนี้เรียกว่าสังคตธรรมธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏขณะที่วิญญาณเข้าไปตั้งอยู่ในธรรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่งไม่มีความคงที่จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นตลอดเวลาเหมือนวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมมีเพราะขณะที่วิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกายผมก็งอกไปเรื่อยๆหนังก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอนูทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงนะเราจึงเดินไปสู่การเสื่อมและการแตกสลายการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ในระบบธรรมธาตุทั่วโลกธาตุหมดไม่มีอะไรหยุดนิ่งพระองค์จึงเรียกระบบสังคตะว่าเป็นความไม่คงที่ดังนั้นระบบธรรมชาติทั้ง5นี้เป็นความไม่คงที่หรือเรียกว่าสังคตธรรมธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้เมื่อมันมีความไม่คงที่ในที่สุดของการเปลี่ยนแปลงและความไม่คงที่นั่นคือแตกสลายหรือดับหรือเรียกว่านิโรธมีคนถามพระศาสดาว่าคำว่านิโรธนิโรธหมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะคือความดับหมายถึงความดับแห่งอะไรพระองค์บอกว่าหมายถึงความดับแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารแห่งวิญญาณดังนั้นธรรมชาติทั้ง5นี้นอกจากเสื่อมสลายแปลเปลี่ยนได้แล้วที่สุดของมันคือดับไปได้ธรรมชาติทั้ง5นี้ก็มีนาม4ตัวมีรูป1รูปก็มี4ประเภทคือดินน้ำไฟลมดินคือส่วนของแข็งน้ำส่วนของเหลวไฟคือตัวความร้อนนะความอบอุ่นในร่างกายและลมวายโยธาตุลมที่พัดไปมานามธรรมมี4ตัวเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นนามไม่ใช่รูปนี่แบ่งกลุ่มอย่างนี้เวลาแบ่งในเรื่องของการทำงานวิญญาณเป็นธรรมธาตุที่ไปตั้งอาศัยในรูปและนามอีก3ตัวพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนแสงที่ส่องมาเข้าทางหน้าต่างทางทิศตะวันออกถามสาวกว่าแสงจะปรากฏที่ไหนสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าบอกถูกต้องพระศาสดาบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงจะไปปรากฏที่ดินพระศาสดาบอกว่าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงจะไปปรากฏที่น้ำพระองค์บอกว่าถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไม่ปรากฏพระเจ้าบอกถูกต้องวิญญาณเปรียบเหมือนแสงมีเพราะนามรูป4ธาตุนี้เป็นเหมือนฉากที่รับแสงทำให้เรารู้ว่าอ๋อมีแสงมาส่องตรงฝาเรือนแล้วอ๋อมีแสงไปส่องในดินส่องในน้ำนะนี่คืออุปมาการเกิดขึ้นแห่งวิญญาณกับนามรูปอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นอย่างนี้ดังนั้นถ้าธรรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่งแตกสลายดับไปอีกธรรมธาตุหนึ่งก็จะแตกสลายไปด้วยองค์ประกอบของทั้ง2ธาตุนี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงวิญญาณก็เกิดดับนามรูปก็เกิดดับองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงมาประกอบกันเข้าพระองค์บอกว่าสิ่งที่เกิดจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไรผัสสะวิญญาณเข้ามาสู่คลองแห่งจักษุโสตะก็คือการมากระทบกันทำให้เกิดวิญญาณกับนามรูปขึ้นมาอิงอาศัยกันพระศาสดาจึงบอกว่าเวทนาอันเกิดจากผัสสะหรือสัมผัสเป็นเหตุตัณหาที่เกิดตามมาอุปาทานภพชาติชรามาล้วนเป็นของไม่เที่ยงทั้งหมดเลยธรรมธาตุเหล่านี้ที่อาศัยผัสสะเป็นเหตุเกิดก็ล้วนเป็นของไม่เที่ยงเพราะองค์ประกอบของผัสสะเองก็ไม่เที่ยงเห็นนะนี่พระเจ้าพยายามแจกแจงให้เรารู้จักธรรมธาตุที่เป็นตัวเราของเรา
ทีนี้เรารู้จักกรรมแล้วว่ากรรมมันคือตัวสี่ธาตุนะที่วิญญาณเข้าไปรับรู้นะเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะวิญญาณเข้าไปกระทบกรรมมีขึ้นหรือขันธ์สี่มีขึ้นหรือเรียกว่าเป็นการก้าวลงแห่งนามรูปหรือเรียกว่าเป็นการปรากฏขึ้นของนามรูปปรากฏขึ้นในความรู้ของจิตเพราะจิตเข้าไปกระทบหรือไปรับรู้นะเป็นอย่างนี้ดังนั้นวิธีในการดับกรรมพระองค์ก็บอกให้กระจายวิญญาณกับนามรูปออกมาเราต้องกระจายทั้งสี่ขันธ์ถ้าเรากระจายสี่ขันธ์ได้เป็นอรหันต์เลยแต่ยังกระจายได้ไม่หมดนะมันยังยึดยังพอใจอยู่เอาทำยังไงอ่ะพระศาสดาบอกถ้างั้นเอาวิญญาณมาตั้งในขันธ์เดียวก่อนแล้วกระจายอีกสามขันธ์นั่นคือการละความเพลินละนันทิเวลาจิตไปรับรู้สัญญารับรู้สังขารรับรู้เวทนากระจายมันออกนี่คือการกระจายผัสสะเป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพานหรือเรารับรู้มาแล้วก็สักแต่ว่ารู้มาแล้วก็วางรู้มาแล้วก็วางแล้วตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันนี่ทำแค่นี้ผัสสะจะถูกกระจายออกตลอดเวลากรรมจะถูกดับไปตลอดเวลาเลยสร้างกรรมใหม่ไม่ได้พอสร้างกรรมใหม่ปุ๊บพักเดียวดับพักเดียวดับนี่คือปฏิปทาเพื่อการดับไม่เหลือแห่งกรรมทีนี้เชื่อมต่อไปอีกนิดหนึ่งพระองค์อุปมาเดียวกันว่าภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชผืนนาคือขันธ์สี่เมื่อกี้อันนี้ก็ผืนนานะและวิญญาณก็เปรียบอุปมาเดียวกันอีกวิญญาณปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีภพแสดงว่าภพกับกรรมก็คืออันเดียวกันถูกต้องไหมอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ก็เชื่อมไปเรื่องของวิญญาณทิฏฐิว่าฐานที่ตั้งของวิญญาณนั้นมีสี่อย่างดังนั้นเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาก็จะปลิวตกลงไปในสี่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้จึงเป็นวิญญาณทิฏฐิแปลว่าฐานที่ตั้งฐานที่ตั้งวิญญาณหรือเป็นภพหรือเป็นกรรมพูดได้หลายแบบดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดเรื่องภพก็ให้โยงไปถึงเรื่องกรรมได้พูดเรื่องกรรมก็โยงไปถึงเรื่องภพได้พูดเรื่องวิญญาณทิฏฐิก็ให้รู้ว่ามันคือภพและมันคือกรรมเป็นอย่างนี้ดังนั้นแสดงว่าเมื่อกรรมเกิดภพคือเกิดแล้วใช่ไหมภพก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกรรมก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือขันธ์ทั้งสี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันหมดเลยนี่เป็นการเชื่อมธรรมะของพระศาสดาอาศัยพระสูตรนี้ขยายพระสูตรนี้ขยายพระสูตรนี้ไปเรื่อยๆการดับกรรมแบบของพระศาสดาคืออย่างนี้ปัญญาจะเกิดขึ้นว่ากรรมหรือภพไม่ใช่ของเราหรือขันธ์ทั้งสี่ไม่ใช่ของเรานี่เป็นการดับกรรมแบบถาวรสิ่งหนึ่งซึ่งเข้ามาเพลินพอใจกับวิญญาณและขันธ์ทั้งสี่นี้ในเมื่อขันธ์ทั้งสี่และวิญญาณไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครแล้วใครเป็นคนเข้ามาใช้ขันธ์ห้าใครเป็นคนเข้ามาใช้วิญญาณและขันธ์ทั้งสี่ใครเข้ามาพอใจใครเข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ทั้งห้าใครพระศาสดาบัญญัติเรียกมันว่าสัตตาหรือสัตตานังดังนั้นสัตตานังเป็นผู้เข้ามาเพลินพอใจอยากในขันธ์ทั้งห้าขันธ์ห้าคือสังคตะธรรมสิ่งที่เข้ามาเพลินพอใจกับสังคตะก็ต้องไม่ใช่สังคตะระบบใหญ่ๆก็มีแค่สองระบบคือสังคตะกับอสังคตะดังนั้นสิ่งที่เข้ามาเพลินพอใจกับสังคตะมันก็คืออสังคตะดังนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยธรรมชาติเดิมพวกเราทั้งหลายเป็นอสังคตะคือธรรมชาติที่ไม่ตาย
แต่มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมีความอยากเป็นเครื่องผูกทำให้มาเพลินพอใจกับสังคตะหรือขันธ์ห้าขณะที่เรามีอวิชชาความไม่รู้และมาเพลินพอใจกับขันธ์ห้านี้เราจะถูกบัญญัติว่าสัตตานังดังนั้นสัตตาจึงเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏได้ขันธ์ห้าที่ดีบ้างมนุษย์เทวดาได้ขันธ์ห้าที่ไม่ดีบ้างนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยซึ่งทุกคนเคยได้มาหมดแล้วพระเจ้าบอกในสังสารวัฏที่ยาวไกลขนาดนี้เคยรวยเคยจนเคยพิการเคยมีความทุกข์มีความสุขมีครบกันมาหมดแล้วดังนั้นมรรคมีองค์8หรือคำสอนพระศาสดาทั้งหมดจึงเป็นการสอนเพื่อให้ออกจากความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่เราและกลับเข้ามาสู่ธรรมธาตุเดิมที่เรียกว่าอสังคตะหรือสิ่งหนึ่งหรือนิพพานนี่คือความมุ่งหมายของการประพฤติพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างนี้ดังนั้นกรรมเป็นอย่างนี้4ธาตุถอนอุปทานด้วยการเห็นว่ามันมีการเกิดการดับมันไม่เที่ยงเพราะมันก็คือขันธ์ทั้ง4รูปไม่ใช่ของเธอเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอนี่เป็นวิธีดับกรรมดังนั้นคนจะดับกรรมด้วยการเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวดมันไกลกันไหมมันไกลกันมากนะถ้ามันลดน้ำมนต์แล้วสบายดีมันก็ไกลกันนะมาปลุกเสกมาสิ่งเหล่านี้พระเจ้าจึงปฏิเสธหมดไงโอ้มันคนละเรื่องเลยนะมันเป็นเรื่องของคนบอดไร้จักษุเริ่มรู้แล้วว่าบอดจริงๆเป็นคนตาบอดไร้จักษุนะอย่างพระศาสดาบอกจริงๆก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ซึ่งอัตถะไม่รู้ซึ่งอนัตถะไม่รู้เหตุปัจจัยของการออกจากกรรมอย่างถูกต้องนะนี่เป็นอย่างนี้ดังนั้นคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องกรรมและอยากพ้นจากกรรมอยากหมดกรรมแต่ไม่รู้คำสอนของศาสดาก็เลยพากันไปดับกรรมโดยวิธีที่ผิดจริงไหมตรงนี้ต้องมองเป็นความน่าเห็นใจนะและต้องช่วยให้เขาเนี่ยเดินกลับมาสู่ทางเพราะเขามีทุกข์อยากจะพ้นทุกข์แต่ไปผิดทางถือแผนที่ผิดไปถือแผนที่ปริพพาชกยมต้องถือแผนที่ของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะซึ่งเป็นอริยมรรคมีองค์8เป็นทางเดียวเลยไม่มีทางอื่นพระศาสดาบอกและถ้าโยมเข้าใจอย่างนี้โยมก็เข้าใจเรื่องกรรมที่พระเจ้าบอกเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบควรรู้เรื่องนี้ดังนั้นทิฏฐิหรือความเห็นว่ากรรมเกิดจากอิศวรบันดาลพรหมบันดาลโยมจะเข้าใจทันทีว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าเหตุเกิดมันคือผัสสะพระศาสดาบอกว่าถึงใครก็ตามจะมีความเชื่อว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากอิศวรบันดาลพรหมบันดาลคนคนนั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นเหตุอยู่ดีในการที่จะบัญญัติสุขและทุกข์ขึ้นมาเว้นจากผัสสะทั้ง6ประการนี้แล้วสุขทุกข์บัญญัติขึ้นมาไม่ได้กลับไปสังเกตแล้วกันเวลามีสุขทุกข์ขึ้นมาก่อนสุขเกิดก่อนทุกข์เกิดอะไรเกิดก่อนสังเกตดีๆว่าผัสสะจะเกิดก่อนนะพระศาสดาจึงบอกว่าผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุและสุขทุกข์หรือเวทนาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเวทนาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาหลักการนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตาหลักการว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นที่เราท่องกันอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปใช่ไหมถ้าผัสสะดับเวทนาจะดับดังนั้นใครจะบัญญัติแบบไหนก็ตามพระเจ้าบอก
สัจจะความจริงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่อย่างนี้ใครจะบูชาไฟก็ตามเมื่อผัสสะกระทบแล้วจะเกิดเวทนาใครจะไม่บูชาไฟก็ตามเมื่อผัสสะกระทบแล้วก็ยังเกิดเวทนานะดังนั้นใครจะนับถือลัทธิแบบใดก็ตามผัสสะก็ยังเป็นเหตุให้เกิดเวทนาอยู่นั่นเองและเวทนาคือหนึ่งในขันธ์ทั้งสี่เวทนาก็คือหนึ่งในกรรมดังนั้นผัสสะก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมใช่ไหมดังนั้นใครจะบัญญัติว่ากรรมเกิดจากเทพเจ้าบันดาลโยมก็จะไม่เชื่อแล้วเพราะเหตุเกิดมันคือตัวนี้โสดาบันจะมีปัญญารู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุรู้ว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของอะไรรู้เรื่องที่ควรรู้แค่นี้โยมเป็นอริยบุคคลก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิใช่ไหมจิตเข้าสู่สัมมตานิยามระบบแห่งความถูกต้องมันคือความถูกต้องมันคือสัจจะที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดปฏิเสธได้สมณพราหมณ์เหล่านั้นจะบูชาไฟก็ตามถามก็ซิว่าเวลาสุขทุกข์เกิดใช่ไหมมาจากอะไรก็จากผัสสะทั้งนั้นสมมติว่าคนนี้บูชาไฟอยู่แล้วไปเดินห้างคนนี้กินเจไปเดินห้างคนนี้ไม่กินเจไปเดินห้างคนนี้ไม่บูชาไปเดินห้างทุกคนมีผัสสะกระทบแล้วเกิดพอใจเกิดความอยากทั้งสิ้นได้กลิ่นอาหารมาแล้วอยากกินไหมอยากได้ยินเสียงนินทาฝรั่งพอใจไหมไม่พอใจคนไทยก็ไม่พอใจคนบูชาไฟก็ไม่พอใจคนไม่บูชาไฟก็ไม่พอใจสัจจะความจริงนี้ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยลัทธิไม่เกี่ยวเนื่องด้วยชาติตระกูลไม่เกี่ยวเนื่องด้วยความเป็นคนพาลหรือบัณฑิตมั่งมีหรือยากจนมันเสมอกันหมดเทวดาก็เป็นเหมือนเราเดรัจฉานก็เหมือนเรามนุษย์ก็เหมือนเราอย่าว่าแต่ตระกูลสูงตระกูลต่ำเลยนะเดรัจฉานยังเหมือนเลยเทวดายังเหมือนเลยถ้าอายตนะมีมันจะเกิดมีผัสสะผัสสะมีจะเกิดมีเวทนาเวทนามีจะมีตัณหาตัณหามีจะมีอุปทานสิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมที่เป็นธรรมชาติอาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมนั่งท่องปฏิจจแล้วต้องเข้าใจอย่างนี้การเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือทำความเข้าใจในสิ่งที่ทรงจำไว้นั้นว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอะไรมีและอะไรมีเพราะอะไรสิ่งนี้คืออะไรต้องเข้าใจถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เรียกว่าเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นนะโยมกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นทำอย่างนี้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมเมื่อโยมแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นไปเรื่อยๆโยมจะรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติจะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้หลุดพ้นเป็นยังไงใช่ไหมอ๋อวิญญาณมันเข้าไปจับในขันแต่ละขันนี่ถ้าวิญญาณไม่เข้าไปจับกระจายมันออกอย่างผู้เจ้าให้กระจายผัสสะวิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับความว่างๆตรงนี้ที่ไม่มีวิญญาณกับนามรูปพระองค์บอกว่าเอเสวันโตทุกขสะสภาวะนั้นเนี่ยคือที่สุดของกองทุกข์สภาวะนั้นคือความไม่ตายโยมก็เรียกว่าได้คุณสมบัติรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือดังนั้นนี้คือสุตตะนี้คือปัญญาอันเกิดจากสุตตะดังนั้นตัวสุตตะจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบุคคลคนนั้นในสัตว์นั้นได้แม้จะทุศีลมีศีลก็ตามราคะกล้ามักโกรธก็ตามฟุ้งซ่านก็ตามสัตว์นั้นจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมนะโยมมีศีลโยมก็ใช้ขันธ์สี่เป็นตัวปรุงขึ้นมาเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์นะคิดนึกปรุงนะเกิดความพอใจจากการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์โยมทุศีลโยมก็คิดโยมก็หยิบขันธ์ห้ามาใช้ใครจะฟุ้งซ่านใครจะโกรธก็คิดโยมจะไปว่าเขาคิดก่อนละนะเดี๋ยวเจอกันนะโยมจะไปสรรเสริญเขาก็คิดก่อนเห็นไหมมันใช้การนึกคิดใช้ขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลาเลยดังนั้นพอเรารู้จักขันธ์ห้ารู้จักวิธีดับขันธ์ห้ารู้จักมันตามที่เป็นจริงนั่นน่ะเรากำลังรู้ชัดนะ
ธรรมอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมแห่งภพแห่งขันธ์ทั้งห้าเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้ทีนี้วันนี้เข้าใจแล้วก็คือทำซ้ำให้มากให้ชำนาญทีนี้เราก็เข้าใจแต่ว่านั่งสมาธิมันก็เป็นไปเพลินก็เข้าใจอยู่นะแต่มันยังไม่ชำนาญมันยังไปอยู่นะก็เลยต้องไปฝึกให้ชำนาญให้มันคล่องให้มันเชื่อจริงๆสร้างอนุสัยเข้าไปใหม่ให้มันเชื่อเพราะมันเชื่อแบบเก่ามาเป็นล้านปีนะยมจะใช้เวลา100 ปีเปลี่ยนความเชื่อก็สุดยอดแล้วดังนั้นเวลานั่งสมาธิมา10 ปี20 ปีแล้วยังไม่ได้อะไรใจเย็นๆให้มัน100 ปีเลยเพราะมันติดมาเป็นล้านปีให้100 ปีก็ถือว่าโอ้โหนายแน่มากดังนั้น10 ปี20 ปีเนี่ยมองเป็นเรื่องธรรมดาให้มันทั้งชีวิตเลยและพระเจ้าจึงบอกว่าบางคนบางคนเนี่ยบรรลุธรรมก่อนตายไงในการแห่งมรณะหรือว่าตายไปแล้วระหว่างจะไปได้พบใหม่ปรินิพพานหรือว่าไปได้พบใหม่แตะหนึ่งปรินิพพานมีหลายจังหวะมากเลยหรือก่อให้เกิดพบใหม่ไปนิดนึงปรินิพพานก็บอกเนี่ยอันตราปรินิพพายีอุปาหัจจะปรินิพพายีอสังขาระสาสังขาระปรินิพพายีเป็นอย่างนี้หรือถ้าทำอย่างนี้ไปอย่างแย่ที่สุดก็เป็นอุทธังโสโตอคนิตกามีไปเกิดในสุทธาวาสชั้นที่5ไม่น่าเกิดใช่ไหมอายุมันยาวนั่นถ้าอินทรีย์อ่อนดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับเดรัจฉานวิชาเนี่ยโยมรีบทิ้งเลยวันนี้มันไกลกันมากนะพระเจ้าจึงบอกมันเป็นของปุถุชนนะสัมปันนศีลาศีลของภิกขุที่เป็นศีลที่ว่าด้วยอริยะดังนั้นพระองค์บอกผิดไหมว่าอริยะบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชาถูกแล้วในมหาจัตตารีสกังเพราะเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่เกิดประโยชน์มันไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานดังนั้นคนบางคนบอกว่าเขาทำนิดหน่อยคงไม่เป็นไรนะก็คือเรื่องของความเห็นเนี่ยนะมันอยู่ที่ความเห็นเปลี่ยนความเห็นผิดได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เห็นประโยชน์เหมือนโยมที่อยู่ในศาลาทุกวันนี้มีใครกลับไปก่อกองไฟที่บ้านแล้วก้มลงกราบไหมไม่มีนะแต่บางทีแบบอื่นก็เอานะมันเปลี่ยนรูปแบบไปใช่ไหมเอาสกิดไปดูหมอหน่อยเอาซะหน่อยนะมันก็ไม่ต่างกับบูชาไฟนะโยมนะมันกลุ่มเดียวกันการบวงสรวงสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์กลุ่มเดียวกันหมดเลยกลุ่มมิจฉาอาชีวะกลุ่มเดรัจฉานวิชาเราจะเห็นว่ากับธรรมะที่เป็นโลกุตระแล้วโอ้คนละเรื่องกันเลย